สวัสดีครับภาคอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผมจะเฮ็ดผัดกระเพราหมูนะครับร่วมกับไก่นะครับแซ่บๆพี่น้องนี่นะมาแซ่บกันครับกระเพราหมูแซ่บครับพอแล้วมั้งพอเนาะมันเยอะอยู่พอแล้วใส่ร้านกี่ชุดบดฉุนพอแล้วเนาะพอกระเพราหมูครับผมได้แล้วกระเพราเฮาปลูกเองสุดยอดต่อไปข้าวสีผัดกระเพราครับกระเพราหมูพี่น้องมาอันนี้สิเป็นไก่ครับไก่มาหั่นเลยไก่เนื้อหมูครับไก่มันเนื้อหมู
หอมหวนครับผมสุดยอดเลยพี่น้องผมผัดแบบแห้งๆครับผมเสร็จแล้วครับผมกระเพราหอมโอเคนี่ครับผมหน้าตากระเพราแห้งพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับนี่แหละหน้าตาสวยงามผัดแบบแห้งครับผมทอดไข่ครับนี่แหละทอดไข่กระเพราครับผมมาพี่น้องผัดกระเพราตัวเองจะรับลมในตัวนี้บ้างครับ พูดใส่ซอสเอาบ่เอาซอสไปลูกนี่สมมีเพื่อนผัวมาว่าเสร็จแล้วก็โอ๊ย
สอดเปิดแล้วปะ พิมพ์วางดูแลที่ให้หมาเข้าโดยไม่รับน้ำหนัก บอกแล้วก็รับแบบนั้นเอง นี่ลุงเล่นหนึ่งทีน้อยนะให้เอาหมาตัวใหญ่หรือหมาตัวน้อยเขาไม่ได้ทุก สำเร็จครับพี่น้องสวัสดีนะลูกสวัสดีครับ